สวัสดีค่ะพบกับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะวันนี้เรามาชวนทำเมนูง่ายๆกันเลยค่ะคือกะหล่ำปี้ยัดไส้นะคะสไตล์รักสุขภาพค่ะแต่ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะขั้นตอนแรกให้เราเตรียมกะหล่ำปีก่อนนะคะเราจะคว้านตรงกลางแล้วเราจะใช้ช้อนนะคะช่วยในการคว้านด้วยนะทำเป็นประมาณสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะหรือจะแปดเหลี่ยมก็ได้นะแล้วแต่ให้เป็นหลุมเยอะที่สุดนะเราจะใช้ที่ปั่นแบบนี้นะคะเราก็จะใช้กระเทียมนะคะทีนี้นะคะแล้วก็ช่วยเร่งการเผาผลาญเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะนั่นก็คือส่วนของพริกไทยค่ะเดี๋ยวเราปั่นกันค่ะหลังจากนั้นเราจะปั่นกันขั้นแรกนะคะเราก็เอาหมูสับนะคะกับกระเทียมนะคะที่เราแล้วก็พริกไทยนะคะมาวางไว้นะคะตามด้วยนะคะแครอทพรุ่งนี้นะคะจะต้องตั้งทิ้งไว้นะคะประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะหมักไว้เลยค่ะซอสปรุงน้ำมันหอยนะคะสุดท้ายค่ะผงปรุงรสค่ะผงปรุงรสคีโตนะคะหรือกินก็ได้ขยำทุกอย่างให้เข้ากันนวดนะคะเพื่อที่จะได้หมูที่นิ่มนะคะเพื่อจะยัดไส้แล้วนะคะมันไม่ออกด้วยแล้วก็นิ่มนะคะนวดให้ความเด้งมันมากๆเลยนะนวดนะคะค่อยๆนวดใจเย็นนะคะให้มันเข้าเนื้อไว้มากที่สุดนะคะเวลาทานจะอร่อยมากๆนะคะสำหรับคนทานคีหรือคีโตนะน้ำซุปก็สำคัญนะคะน้ำซุปเนี่ยจะเป็นน้ำซุปนะคะที่เราใส่ผงคีโตหรือผงคลีนนะคะซึ่งวิธีลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างนะคะทีนี้นะคะเราก็จะทิ้งส่วนนี้ไว้นะคะหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จับนะคะให้มันยัดเข้าไปให้หมดเลยนะคะน้ำนะคะประมาณ2 ลิตรค่ะคนนะคะประมาณ2 ช้อนนะคะง่ายๆเลยค่ะต้มจนเดือดนะคะแล้วถึงจะนำนะคะในส่วนของกะหล่ำปีลงไปค่ะดังนั้นนะคะเราจะค่อยๆทยอยนะคะในส่วนนี้ลงไปนะคะหลังจากนั้นนะคะเราปิดฝานะคะแล้วก็ใช้ไฟกลางในการต้มไว้นะคะประมาณ30 นาทีค่ะครบ30 นาทีแล้วนะคะเราก็จะได้ในลักษณะอย่างนี้เรานะคะก่อนปิดแก๊สนะคะให้ใส่นะคะต้นหอมหั่นนะคะเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันค่ะ
นะคะ เราก็จะได้เมนูลดน้ำหนักแบบง่ายๆกันแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ให้ช่องรักสุขภาพด้วยค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ